เป็นบ้าอะไรสวัสดีค่ะกลับมาพบกับแจงอีกแล้วกับการรีวิว โฟโต้บุ๊กค่ะวันนี้เป็นคิวของบ้าน Much Like God Shine ของจงอินค่ะซึ่งได้มาสักแป๊บแล้วแหละเวลามีอารมณ์อัดรีวิวเนาะก็อยากบอกว่าบ้านนี้คือค่อนข้างตั้งตารออยู่เหมือนกันมันมีอะไรหลายๆอย่างจากการดูรีวิวแล้วเราก็อยากได้มากเลยอะไรอย่างเงี้ยเสียงดึงเสียงว่าไหนเย่พอได้มาแล้วก็เย่แฮ่บอกไงดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าเนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะเช่นี่คืออะไรใหญ่จังอ่ะเรามาเริ่มจากของแถมก่อนเลยเย่ๆมากมายหลากหลายอยู่ในนี้เนาะขอแกะก่อนค่อนข้างแพ็คของมาได้ดีเยี่ยมมากค่ะทุกชิ้นแบบจับใส่ซองแยกให้เป็นชิ้นๆเลยค่ะมาดูที่ชิ้นแรกก่อนเลยเนาะก็อันนี้คือ Master Nim Pack มาดีมากค่ะคือจะแบบแพ็คมาให้แบบเนี่ยคือมันเป็นมาเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยก็คือใส่ซองใส่มาให้ทุกชิ้นเลยนะอ่ะสิ่งแรกคือแฟ้มค่ะเป็นรูปเสือพี่พิงธีมของนางคือพี่พิงแปลว่าการแอบมองการชำเลืองมองอะไร something ไรได้ประมาณนั้นนะอ่ะแกะมาไม่มีรูปจงอินนะในแฟ้มนี้เป็นรูปพี่เสือไม่ใช่เสือดาวถูกแล้วใจเย็นนะแจค่อนข้างดีค่ะเป็นสีดำข้างหน้าเขียนว่าพี่พิงมาไลค์กอดชายเป็นพี่เสือเป็นมันเรื่อมๆเลยค่ะด้านหลังก็เขียนพี่พิงมาไลค์กอดชายเหมือนกันค่ะเป็นสีดำทั้งอันข้างในแฟ้มจะสอดโปสเตอร์มาให้ค่ะเป็นโปสเตอร์ขนาด A2 แนวตั้งแต่ว่าเขียนเครดิตเป็นแนวนอนพี่พิงอย่างนี้นะแต่รูปต้องดูอย่างนี้ใหญ่มากยังไงดีอ่ะเห็นแต่หน้าเซ็กซี่สุดเห็นกันไหมรูปนี้เนาะเซ็กซี่มากใหญ่ทะลุรูขุมขนเห็นแต่หน้าจงอินกับสันกรามช่างเป็นบ้านที่ทุกคนคาดหวังว่าจะได้ดูหนังสือโป๊จงอินก็ใกล้เคียงนะต่อไปคือสแตนดี้ยังไม่ได้แกะเหมือนกันเรามาลองแกะกันดีกว่าเนาะคือเดี๋ยวจะบอกว่าบ้านมัสไลกอชัยเป็นบ้านแรกคิดว่าเป็นบ้านแรกเลยนะที่คิดจะทำของแถมเป็นสแตนดี้จงอินแต่ว่าเหมือนแบบพอตอนที่นางพรีออเดอร์นะเขาบอกเลยว่านางทำสแตนดี้จงอินเป็นของแถมยังไม่ได้แกะเลยก็คือเหมือนหลังๆนี้รู้สึกจะมีบ้านดีโอมั้งคะที่ทำสแตนดี้เป็นของแถมเหมือนกันในโฟโต้บุ๊กซึ่งก็อาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากนางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นเขาแถมกันก็เลยทำเนาะหนูก็เลยรู้สึกว่าเป็นบ้านแรกๆที่มีความคิดแปลกใหม่ว่าจะทำอะไรออกมาที่ไม่ให้เหมือนคนอื่นไดคัทไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะรองเท้าหายเห็นไหมแต่ก็ไม่เสียหายเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ตรงส้นเท้าเนาะตรงฐานเป็นรูปพระจันทร์ค่ะเขียนว่าพี่พิงมัดไลกอดชายก็แกะออกมาเนาะเหมือนตอนเราซื้อสแตนดี้เนเจอร์รีพับลิกอะค่ะเป๊ะยังไงล่ะแกะยากอะเสียเวลากับอีกของแถมคือครั้งนี้เป็นการที่แบบว่าค่อนข้างจะอันบ็อกจริงๆเพราะแจงแทบจะไม่ได้แกะอะไรดูเลยนอกจาก DVD กับโฟโต้บุ๊กเสียงไปคุยแน่นมากชอบชาดาของตั้งมันตั้งได้เป็นรูปนี้ค่ะหล่อเนาะยิ้มน่ารัก
เราจะมาตั้งคู่กับ Standy Nature Republic แต่ว่าตัวเตี้ยกว่า อ่ะไปที่ของแถมชิ้นต่อไปค่ะสติกเกอร์ผ่านการไดคัตมาให้เรียบร้อยคล้ายๆกับโฟโต้บุ๊กโนคัตเพย์โจอินค่ะเป็นอุ้ยไม่เป็นไรต้องใส่ขาดงงเพิ่งแกะครั้งแรกแล้วก็พังคามือนะทั้งหมด3แผ่น6รูปค่ะมีพี่เสือพี่พิงข้างล่างเขียนว่า you must not peeping or prep dop why not คำนี้ประมาณว่าเขาพูดพี่ว่าสีขาวจะเขียนประมาณว่าคุณไม่ควรจะแอบดูหรือว่าแอบฟังแล้วก็ขีดค่าทำไมฉันถึงไม่ควรแอบดูฉันควรแอบฟังดูโลกจิตล้อเล่นดูแบบแล้วจะบอกว่าเล่มโฟโต้บุ๊กเล่มนี้แบบเพ้อมากถ้าดูในตัวโฟโต้บุ๊กนะจะรู้ว่าแบบมาสเตอร์นิมบ้านนี้ค่อนข้างเพ้อเดี๋ยวจะพูดว่าให้ฟังว่านางเพ้อยังไงต่อไปสติกเกอร์ผ่านการไดคัตมานะคะกลมๆไหมแกะมาใช้ได้เลยค่ะแผ่นละ2รูปกลมๆpeeping is the nature of human being อันนี้คือจะอิงแปลว่าการแอบดูเป็นธรรมชาติของคนเราค่ะเป็นพี่พิงข้อมือเราชอบถ่ายเน้นแบบเป็นจุดๆอะค่ะถ้าสติกเกอร์1 อันเป็นช่วงอย่างนี้ช่วงด้านล่างก็โชว์พุงแต่ถ้ามองต่อกันก็เป็นแบบนี้เนาะไม่มีอะไรค่ะเป็นสติกเกอร์เคลือบใสๆเอาไปติดใช้กันเนาะต่อไปเป็นโปสการ์ดค่ะแกะยังไงล่ะจะแกะขาดอีกไหม ไม่ได้มือหนักนะแต่มันแกะแล้วมันก็หลุดฟลึบออกมาเลยไม่รู้ว่าทำไมหน้าคุณที่มีหูว่าวันนั้นมีโบยสีแดงแล้วเพื่อนก็บอกว่าการเนาะเนี่ยไม่เป็นไรเราจะกล้าต่อไปค่ะโปสการ์ดให้มาทั้งหมด3 ใบค่ะดูรูปกันก่อนเนาะเป็นรูปนี้น่ารักมากใช้กระดาษค่อนข้างทีค่ะเป็นกระดาษด้านๆเนาะรูปนี้รูปนี้แล้วก็มีแนวตั้ง1 รูปค่ะเป็นคำพูดเดียวกันคำพูดนี้จะถูกใส่อยู่ในโฟโต้บุ๊กแล้วก็ What are you peeping at คุณแอบมองไปที่ตรงไหนTo love is to receive gaping heaven แปลไม่ออกโง่จังชิ้นต่อไปคือโฟโต้การ์ดให้ไม่ค่อยเยอะค่ะให้น้อยแต่ว่าของอื่นนั้นก็ให้เยอะอยู่นะเราจะค่อยๆแกะ ไม่งั้นมันจะขาดแควกเหมือนสติกเกอร์เมื่อกี้อีกให้มาทั้งหมด5 ใบค่ะเป็นเขาเรียกว่ายังไงมันเป็นด้านๆแต่ว่ามันเป็นแบบเลื่อมๆมันเป็นเลื่อมๆจริงๆนะมันเป็นเลื่อมๆมันมองในนี้มันอาจจะไม่ชัดเป็นขาวๆแต่มันเป็นแบบเห็นปะมันจะเลื่อมๆหน่อยหน้ามันจะเลื่อมๆแต่มันไม่ได้เคลือบเหมือนเคลือบสะท้อนสีเงินบอกไม่ถูกเป็นฟอยๆนะมีทั้งหมด5 รูปดูทีละรูปกันรูปนี้เซ็กซี่เนาะบ้านนี้ถ่ายโจยเซ็กซี่มากคิมค่ายไปคิมค่ายหมดยังหมดละ5 รูปด้านหลังก็งงนางสกรีนผิดหรือเปล่าพี่อย่างนี้นะพี่มาสไลด์กอดชัดกับหัวหรือนางตั้งใจให้เป็นแบบฟึบแล้วก็ฟึบอย่างนี้ด้านหน้าแล้วก็ฟึบนี้ก็เป็นไปได้แต่ส่วนใหญ่ทุกบ้านที่แจงเห็นก็คือแบบอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็จะเป็นแบบตั้งเหมือนกันท่านี้ก็จะเป็นกับหัวเข้าใจแจงไหมเหมือนตัวเองพูดเร็วมากคือถ้าบางบ้านเนี่ยเขาจะอันนี้เป็นแนวตั้งแบบนี้พอพลิกกลับมาด้านนี้ตัวหนังสือก็ต้องตั้งทางด้านนี้ให้อ่านออกแต่ว่าอันนี้ถ้ารูปเป็นแบบนี้เวลาจะอ่านหนังสือให้ออกก็ต้องปรึบกับหัวอย่างนี้โอเคเนาะก็ไม่ได้แย่ค่ะขนาดโอเคแล้วก็ใช้กระดาษดีค่ะหนาตัดขอบค่อนข้างโอเคค่ะ
ไม่ได้มีรอยยับย่นยุยี่อะไรนะชิ้นต่อไปของแถมเยอะจริงๆชิ้นต่อไปเป็นเขาเรียกว่าโปสการ์ดพับอะแต่แจนก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ใช่โปสการ์ดพับเท่าไหร่คือเปิดมาแล้วค่อนข้างงงกับของแถมนี้ฟรึบเป็นแบบนี้มาสไลน์ก่อชักแล้วก็พยายามแงะมากคิดว่าแบบมันพับมาหรือเปล่าไม่ใช่เขียนว่าพี่คือก็คงเป็นพี่นะของนางอะแหละค่ะแต่มันขาดอะมันตัวหนังสือไม่เต็มพี่พิงด้านไหนไม่รู้พี่พิงด้านไหนก็ไม่รู้อ่ะกลับด้านฟรึบงาน SM Power Week ค่ะเป็นจองอินฟรึบง่ายเหมือนถ่ายภาพเคลื่อนไหวเนาะฟรึบแล้วก็เขียนสกรีนว่าพี่พิงสวยดีเหมือนกันค่ะดูอย่างนี้ดูอย่างนี้สวยดีเนาะแต่ตอนที่แจงเปิดครั้งแรกมันเป็นแบบอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูอย่างนี้สวยใช้ได้มีทั้งหมด7ภาพค่ะเป็นแบบพับของแถมอย่างต่อไปอย่างสุดท้ายค่ะคือตอนแรกนางจะแถมเป็นรอบพีออเดอร์นางจะแถมเป็นเขาเรียกว่าที่เก็บการ์ดพร้อมใส่ห้อยที่ใส่ไม่ใช่นำบัตรใส่การ์ดเราเวลาเราส่งแล้วทำงานไปติดมีจะมีการ์ดห้อยคอของเหมือนพนักงานนะนางก็เปลี่ยนมาเป็น booklet ก็คือเขียนคือมีรูปแล้วก็ที่มันจะต้องสมควรแถมมากับ DVD อะว่าง่ายๆรู้สึกว่านางจะเปลี่ยนแถมให้ทุกออเดอร์หรือเปล่าเนี่ยใจคิดว่าใช่ก็คือเหมือนทุกออเดอร์น่าจะได้สิ่งนี้แทนนะก็จะมีเขียนว่าในคือสินค้าอย่างค่ะคือฟุตบุ๊กบวก DVD นี่ก็จะเขียนว่ามีใน DVD มีแท็กอะไรบ้างซึ่งในตัวแท็กของนางที่เปิดดูก็คือเขียนชื่ออยู่แล้วด้วยมีทั้งหมด42แท็ก2ดิสค่ะดิสแรก20แท็กดิส2 22แท็กก็คือแท็กหนึ่งจะมีสั้นบ้างยาวบ้าง5นาทีบ้าง2นาทีบ้าง1นาทีบ้างปนกันไปนะเดี๋ยวอันนี้ให้ดูรูปแล้วเดี๋ยวเราจะอธิบายพร้อมตอนรีวิว DVD เนาะเปิดมาหน้าล่าเป็นพี่เสืออีกแล้วพี่พิงมาสไลด์กอดจอยข้างหลังพี่พิงเหมือนกันก็เป็นเปิดมาด้านแรกเป็นแพ็คค่ะก็เป็นรูปเซ็กซี่เนาะดูดีทำดีค่ะเป็นกระดาษเคลือบมันค่ะคล้ายๆอารมณ์มินิโฟโต้บุ๊กเซ็กซี่มากชอบมากค่อนข้างปลื้มใจดิส2มีทั้งหมด22แทร็กเนาะปึ๊บอีกาอูฟเนกาอูฟเห็นหน้าไหมหน้าก็ยิ่งดำๆอยู่งาหน้าสุดท้ายค่ะนี่เห็นเลยไหมโอเคเก็บอาการเขียนว่าพี่พิงแล้วก็เป็นอีดิทเล็กๆบายอะไรก็ไปค่ะเครดิตของนางไปเต็มเท่านี้ฝ่ามือต่อไปมาที่ตัวสินค้าแล้วเป็นโฟโต้บุ๊กแบบนี้เป็นแพ็กเกจที่ใหญ่อลังการไม่มีใครเคยทำมาก่อนไม่เคยมีโฟโต้บุ๊กบ้านไหนทำแบบนี้ตั้งแต่ซื้อมานางเป็นเจ้าแรกมากที่ทำแบบนี้ซึ่งคิดว่าดีมากเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะใหญ่ๆเดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับขนาดโฟโต้บุ๊กปกติให้ดูเนาะว่าแบบมันต่างกันยังไงโอ้ทันไหมล้มมาหมดเลยโฟโต้บุ๊กปกติดูความหนาก่อนคืออันนี้ไม่ใช่เล่มโฟโต้บุ๊กเด็กจะรู้ว่าอย่างนี้แล้วก็ความใหญ่ใจเย็นนะแตงตื่นเต้นอะไรมันใหญ่ง่ะคือโอเคก็คือแล้วความใหญ่ของมันน่ะแบบเห็นไหมจะใหญ่กว่านิดนึงแต่ว่าสาเหตุที่มันใหญ่กว่านิดนึงก็เพราะว่ามันคือกล่องใส่โฟโต้บุ๊กกับ DVD ค่ะใส่มาด้วยกัน
นี่เป็นนะเป็นแม่เหล็กค่ะเป็นกล่องนะดีมากค่ะเลิศเปิดออกมาฟรึ๊บก็จะมีโฟโต้บุ๊กอยู่ด้านในแบบนี้พร้อมกับมีเชือกคอยดึงตัวโฟโต้บุ๊กออกมาสมมติว่าเราวางนอนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมก็ดึงตัวโฟโต้บุ๊กขึ้นมาโดยใช้อีสายนี้ฟรึ๊บก็ออกมาเป็นตัวโฟโต้บุ๊กแอบขั้นไว้ก็คือด้านหน้าเขียนว่าพี่พิงมาลายกอชัยsecond photo book นะซึ่งเทียบกับโฟโต้บุ๊กอื่นๆแล้วความหนาพอกันค่ะขนาดโฟโต้บุ๊กเท่ากันแหละขนาด A4 แต่ว่าที่มันใหญ่เพราะว่ากล่องแล้วทำไมถึงต้องมีกล่องเพราะกล่องมันใส่ DVD มาแบบนี้ค่ะเปิดเอาโฟโต้บุ๊กออกมาปึ๊บแล้วก็จะเจอ DVD อยู่ข้างในแบบนี้ทำดีมากนั่งอ่ะเป็นไงเลิศเลอมากอ่ะเป็นเซตเลยอ่ะคือยังไม่มีบ้านไหนทำแบบนี้เลยปลื้มประทับใจมากว่าทำดีอ่ะมาเรามารีวิวตัวโฟโต้บุ๊กกันดีกว่าเนาะก็คือหน้าปกเขียนว่าพี่พิงมาลายก็ใช่เป็นลายพี่เสืออยู่ประมาณนึงอันนึงตรงนี้ครึ่งนึงเคลือบใสมันใสๆค่ะแล้วล่างเคลือบเป็นด้านๆปกติเปิดมามีแผ่นรองปกค่ะปึ๊บเป็นแบบพับๆเหมือนทั่วไปแผ่นรอง1 อันสีดำค่ะออกมาเป็นหน้าพี่เสือพี่พิงอ่ะปึ๊บการจัดรูปแบบหน้ากระดาษจะไม่ค่อยหลากหลายค่ะส่วนมากจะเป็น1รูปอย่างนี้ในเต็มหน้ากับแบบรูปเต็มอย่างเงี้ยค่ะโดยใช้2 หน้าพร้อมกับในก็จะมีคำบรรยายของนางไปถึงได้บอกว่านางค่อนข้างเพ้อแล้วก็บางอันก็จะมีแบบครึ่งอย่างเงี้ยค่ะเห็นแล้วหัวใจจะวายเนาะไม่มีอะไรไม่ค่อยได้มีอะไรที่รูปแบบที่หลากหลายค่ะรูปแบบมีประมาณนี้อ่ะเปิดมาหน้าแรกค่ะต่อจากพี่เสือใช่ไหมหน้าแรกเป็นพี่เสือเปิดหน้าต่อมาปุ๊บฟรึบเป็นอันนี้ค่ะพร้อมกับคำบรรยายเขียนว่า What are you peeping at คุณแอบมองตรงส่วนไหนไม่รู้สิมองหมดเลยแล้วก็ค่ะเป็นรูปหน้าหื่นเข้าไว้ทุกคนคาดหวังว่ามันจะคือซูโปจงยีเซ็กซี่มากแต่รูปเนี้ยจะค่อนข้างพิกเซลแตกนิดนึงกล้องแต่อาจจะไม่ชัดถ้าใครมีเล่มจริงก็ลองดูเปรียบเทียบไม่ถึงกับแตกมากแต่มันใช้คำว่าไม่คมดีกว่าเนาะเนี่ยแต่งรูปก็โอเคค่ะเราจะดูที่เราขั้นๆเอาไว้กันเนาะในงานอีกฟึบแล้วก็อย่างงานวันนี้1 งานใช้ไปแล้ว2 หน้าใช่ไหมคะ2 หน้าแล้ว4 หน้าแล้ว6 หน้าแล้วใช้ไปทั้งหมด8 หน้าแล้วค่ะสำหรับ1 งานนะก็พิจารณาดูว่าในโฟโต้บุ๊กของคุณ8 หน้าใช้ไปกับ1 งานนะแต่รูปก็สวยดีแหละแต่8 หน้าเลยเหรอ นะก็เป็นงานต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาดูรวมๆอีกทีนึงเนาะเอาที่แจ้งขั้นไว้ก่อนต่อไปที่ขั้นไว้คือเป็นข้อเสียนิดหน่อยคือรูปนี้เข้าใจค่ะว่าบ้านเนี้ยคือต้องเข้าใจนางก่อนว่านางจะเป็นบ้านที่สโตเกอร์นิดอารมณ์ไม่ใช่สโตเกอร์อารมณ์ของภาพหรือคอนเซ็ปต์บ้านนางจะสโตเกอร์จงอินนิดนี้ถ่ายเจาะเป็นส่วนๆแบบดูความเซ็กซี่ดูความอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นหน้าแข้งกับมือซึ่งสวยไหมพูดยากเนาะคือมันก็อาจจะดีแต่มันคือพอมันมืดแล้วแบบด้วยความที่นางปรับแสงแล้วมันแบบมันมืดไปในความรู้สึกแจงมันยังไม่ใช่ก็เลย
เลยรู้สึกว่าภาพ2 ภาพนะแล้วก็มาอยู่หน้าเดียวกันแล้วแบบไม่มีก็ไม่เดือดร้อนอะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะคำพูดต่อไปค่ะ peeping is the nature of human being ก็คือการก็อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าการแอบมองก็เป็นการกระทำของมนุษย์เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะทำทุกคนที่จะกระทำเจ้าไหนเห็นไหมที่แจงจะขั้นไว้จะเป็นตัวหนังสือแล้วจะเพ้อไปตามรูปเป็นรูปจงอินเบอร์พร้อมกับคำว่า I pipette out มองออกไปมองผ่านเลยออกไป I pipette out ด้านหลังต่อ a camera ก็คือมันเป็นคำต่อกันค่ะก็คือฉันมองเหมือนฉันมองผ่านฉันมองเขาผ่านด้วยกล้องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะต่อไปขั้นไว้เยอะจริงเห็นไหมนางจะแบบเพ้อเยอะมากเป็นรูปนี้ค่ะเขียนว่า the moon peeped out of the cloud ก็คือแสงของพระจันทร์จะส่องผ่านกลุ่มเมฆนะเพ้อเนาะก็เป็นรูปนี้ก็ให้อารมณ์ค่ะรูปสวยเนาะให้อารมณ์มากๆให้อารมณ์มากๆจริงๆแล้วคำพูดก็เพ้อฝันดีค่ะจะคำว่าเพ้อฝันแล้วค่อยย้อนกลับมาดูรูปเนาะที่คันๆไว้ก่อนอย่างรูปนี้ทำการพิจารณาแล้วไม่ใช่คือมันเป็นโน้ตบุ๊กที่แจงคิดมากจริงๆที่จะรีวิวyour ก็คือ you must not peeping or eavesdrop คุณไม่ควรจะแอบมองและแอบฟังทำไมฉันถึงไม่ควรแอบดูแล้วก็ไม่ควรแอบฟังฉันอยากฟังเสียงตรงนี้ฉันอยากแอบมองข้าวอยู่ที่ไกลๆเพ้อเนาะนางเป็นมาสเตอร์นิมเอาไปค่ะรูปนี้คุณเห็นอะไรเหมือนที่เรารู้สึกไหมคือภาพนี้คนอื่นอาจจะรู้สึกไม่เหมือนแจงแต่แจงรู้สึกว่า2 ภาพนี้อารมณ์คล้ายกันมากภาพนี้แจงโอเคนะสวยแต่พอมาภาพนี้ปุ๊บใช้ภาพแนวเดียวกันซ้ำกันทำไมทั้งที่ภาพมันไม่ได้สวยกว่ากันเลยคือมืดแล้วก็แทบไม่เห็นอะไรเลยคือภาพนี้ให้อารมณ์เหมือนกันแล้วก็สวยกว่าด้วยแต่แบบเอามาทำกันทำไมมันไม่สวยเข้าใจเราใช่ไหมเข้าใจเราใช่ไหมมันแอดมันแอดนะไม่ควรทำค่ะแบบนี้ต่อไปช้าอยู่ยายต่อไปเป็นคำพูดอีกแล้วค่ะ we need a slightly different approach let peeping at another part เป็นวิธีการแอบมองอีกแบบนึงซึ่งจะบอกไว้ก่อนว่าตอนแรกที่แจงเปิดจนจบแล้วเป็นโฟโต้บุ๊กที่คิดว่ารีวิวยากมากคือต้องทำความเข้าใจกับมาสเตอร์นิมก่อนว่านางต้องการจะสื่ออะไรในโฟโต้บุ๊กเล่มนี้จากการที่นางเพิ่มมาทั้งหมดแล้วก็อะไรต่างๆนะตอนแรกอ่านประโยคนี้ก็ยังไม่เข้าใจค่ะว่าแบบต้องการอะไรจนเปิดหน้าโฟโต้บุ๊กมาปุ๊บคุณจะเดี๋ยวเราดูครึ่งนี้ก่อนดูรูปครึ่งแรกที่ได้ผ่านการรีวิวไปแล้วเนาะจะให้ดูรูปเซ็กซี่เนาะเซ็กซี่มากให้อารมณ์มากคุณจะสังเกตไหมว่าใน1 งานรูปซ้ำกันเยอะมากใช้งานเดียวกันเนี่ยเห็นไหมอย่างงานเนี้ยคือไลน์นะก็ใช้รูปเนี่ยใช้หน้ากระดาษหลายหน้ามากกว่าจะจบงานนี้อะไรแบบเนี้ยเปลี่ยนงานไปก็ใช้กระดาษใช้หน้ากระดาษเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่สมควรงานนึงใช้ไม่เกิน3 หน้าก็โอเคแล้วค่ะแต่นี่เดี๋ยวจะบอกจำนวนค่ะเห็นไหมเยอะมากฟึบมีเตะเท้าด้วยเมื่อกี้เซ็กซี่คื
คือส่วนใหญ่จะเซ็กซี่แล้วก็ได้แสงได้มุมดีค่ะคือบางรูปก็แต่งได้ดีจนแบบโหยได้อารมณ์มากเลยอะไรอย่างเงี้ยดีมากจริงๆให้อารมณ์แบบมากๆอ่ะเป็นรูปที่แบบว่าทั้งมุมรูปแสงแล้วก็รูปอย่างเงี้ยค่ะให้อารมณ์แบบเข้มคายมากอ่ะคือมันไม่ใช่ทุกบ้านที่จะแบบถ่ายแล้วให้อารมณ์ขนาดเนี้ยแต่มันก็มีจุดที่แบบพอเราอินกับมันมากๆมันจะมากไปแล้วมันก็ไม่สวยดูเยอะไปอย่างเงี้ยอย่างที่จังพรีวิวไปว่าแบบรูปไม่สวยเอามาซ้ำกันแล้วมันแบบไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยหรือใช้หน้ากระดาษเปลืองหรือการปรับสีคือเข้าใจว่าจะเอามุมนี้แต่แบบพอปรับแล้วมันไม่สวยอย่างรูปที่เป็นหน้าแข้งกับกุมมือที่เป้าอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นพอเป็นและการมองดูที่แตกต่างออกไปใช่ไหมคะฟึบเปิดมาการแอบมองแหละอันนี้ก็คือเหมือนกัน still curves glance at the face at his face อะไรเงี้ยพอเปิดมาปุ๊บก็คุ้นไหมคุ้นอะไรไหมคุ้นอะไรไหมคุ้นเสื้อผ้าไหมคุ้นไหมคือคือมันเป็นงานเดียวกันกับที่ผ่านมาแล้วข้างหน้าเห็นไหมเป็นการใช้หน้ากระดาษที่เปลืองมาก1 งานสุทธิแล้ว12 หน้าค่ะ12 หน้าคือ6 แผ่นคือการที่โฟโต้บุ๊กหนาคือการใช้รูปที่แบบว่าคือรูปนั้นมันเคยมีมาแล้วนะรูปนั้นมันมีมาแล้วแล้วก็เอามาใช้อีกนะเพื่อที่จะต้องการสิ่งที่เขาต้องการสื่อก็คือก่อนที่จะมาเป็นหน้าแบบครึ่งพาร์ทอันนี้ค่ะมันเหมือนเป็นครึ่งเล่มพอดีโดยประมาณคือเขาจะบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเป็นการแอบมองแบบความเซ็กซี่ของจงอีนะคะคือครึ่งแรกจะเป็นคิมไคแบบคิมไคมากแบบเท่เซ็กซี่ส่วนมาครึ่งหลังแล้วปุ๊บเป็นงานเดียวกันค่ะจะเป็นจงอีในแบบน่ารักเห็นว่าดูรอยยิ้มเขาเป็นเด็กใสๆน่ารักเป็นนี่เห็นว่าเป็นนี่เด็กน่ารักมากๆเลยเห็นว่าดูเขาทำปะน่ารักว่าคือดีมากดีจริงๆดีจริงๆถ่ายรูปสวยค่ะเป็นนี่แต่ก็เป็นนี่แบบน่ารักดูดิอันนี้มีแบ่งหลายๆแอคแต่ก็แปลว่าเขาก็ใช้หน้ากระดาษเกินอยู่ดีใช่ไหมเป็นนี่ดูรูปไปพร้อมๆกันเลยยังไม่ถึงตรงที่ขั้นเลยไว้เป็นทุกอันเป็นนี่ค่ะแต่ก็เป็นทุกอันก็คือจะบอกว่าส่วนใหญ่เป็นรูปขึ้นไลน์รูปที่สนามบินหรืออะไรเงี้ยน้อยมากมีอยู่2 หรือ 3สนามบินเท่านั้นเองที่นางตามแต่ว่านางเป็นบ้าที่ไม่ได้ตามจงยินบ่อยแต่ว่าตามแล้วคือแบบผู้ไม่กับงานนั้นๆอะไรเงี้ยค่ะเป็นนี่หมดเลยเป็นนี่แบบน่ารักนี่รูปเป็นนี่เป็นน้องนี่น้อยรูปนี้ไม่2 รูปนี้ไม่ผ่านค่ะปรับแสงไม่โอเคโจยินดำอยู่แล้วยิ่งมองไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้อารมณ์อะไรคือเห็นรอยยิ้มแต่มันแบบไม่ใช่นะแต่ว่าแอบโน้ตเอาไว้หัวนมจอยอย่าว่าเราหื่นเลยคือโฟโต้บุ๊กพาหื่นจริงๆคือทุกคนคาดหวังมันเป็นหนังสือโป๊จริงๆมันก็เหมือนหนังสือโป๊จะไม่พูดถึงเรื่องนี้หัวนมตรงนี้นะเมื่อกี้นี่เขินนะพูดเองแล้วก็เขินเองฟึบเป็นนี่น้อยนี่อย่าง SM ทาวี่ฟึบหมดแล้วค่ะแล้วก็หมดด้วยปิดด้วยหน้าสุดท้ายค่ะโน้ตไว้ว่าอะไรนะขออ่านโน้ตก่อนคืออันนี้ต้องโน้ตจริงๆเขียนว่าพี่พิง must like God Chai I dedicate this book to my eternal muse จงอินก็คือฉันขอแบบขอมอบขออุทิศขอฉันทำโฟโต้บุ๊กนี้ฉันใช้กำลังกายกำลังใจฉันทำโฟโต้บุ๊กนี้เพื่อคนที่ฉันจะคิดระลึกถึงหรือแบบนึกถึงเขาชั่วนิรันดร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ eternal อะไรอย่างเงี้ยก็คือฉันทำโฟโต้บุ๊กนี้มาเพื่อคนที่เป็นนิรันดร์ของฉันคือจงอินอะไรอย่างเงี้ยเพ้อปะบอกแล้วว่าคำพูดคำจานางมันจะแบบ
แล้วก็ถ้าสังเกตนะคะอันที่เป็นสีเหลืองอะค่ะสีเหลืองทั้งหมดก็คือที่แจงคาดไว้ว่าแบบนางเพ้ออยู่ในเล่มทั้งหมดค่ะเป็นความเพ้อของนางนะประมาณนึงแล้วก็ direct editor by เป็นเครดิตค่ะแล้วก็แผ่นปกรองหลังได้ค่ะฟอยล์ฟิลล์ที่นานมากและอย่างที่บอกค่ะสิ่งที่คือถามถึงความประทับใจโฟโต้บุ๊กเล่มนี้ประทับใจค่ะรูปสวยแต่มันมีจุดที่แย่หลายจุดอะนะอย่างที่บอกว่าแบบใช้รูปซ้ำเกินไปไหม1 งานใช้ทั้งหมดรวมทั้งพาร์ทหน้าพาร์ทหลังแล้วอย่างเงี้ยใช้ทั้งหมด12 หน้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่งานเดียว3-4 งานที่ใช้ทั้งหมด12 หน้าค่ะในงานเดียวใช้สมมติงานงานแรกใช้ไป12 หน้างานที่2ใช้อีก12 หน้างาน3อีก12 หน้าอย่างเงี้ยค่ะพอโฟโต้บุ๊กหนามาปุ๊บหนาดีว่าได้เยอะแต่มีกี่งานเองอะไรเงี้ยค่ะรูปสนามบินก็ไม่ค่อยได้มีเท่าไหร่ไม่ว่าถ้าการจัดรูปแบบไม่ได้หลากหลายเพราะว่าบ้านนี้เน้นที่อารมณ์ของรูปภาพพอใช้เป็นรูปเดียวใน1 หน้ามันจะให้อารมณ์มากกว่าจริงๆค่ะบางรูปเรารู้สึกได้เลยว่าแบบสวยมากให้อารมณ์แบบแต่อย่างที่บอกพออะไรที่มันมากเกินไปอ่ะมันไม่พอดีมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเขาเอาไปปรับอีกนิดนึงเพิ่มการตามบ่อยขึ้นหรือรูปที่นางมีอยู่แล้วอ่ะลองเลือกมาให้มันหลากหลายแล้วเราก็จะรู้สึกแบบว่าคุ้มค่านะที่ซื้อโฟโต้บุ๊กเล่มนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็การปรับแสงบางรูปอะเรารู้ว่าคุณชอบมุมนี้มันให้อารมณ์สักอย่างแหละแต่แบบพอปรับแล้วก็มาใส่ในโฟโต้บุ๊กภาพที่เราเห็นในคอมกับสีที่มันปรินเตอร์ออกมาเป็นโฟโต้บุ๊กนะคะมันให้อารมณ์อะไรที่ต่างกันแน่นอนอยู่แล้วระหว่างการมองในคอมกับการมองในโฟโต้บุ๊กคุณต้องคำนึงถึงอันนี้นิดนึงแล้วก็รูปที่มันเป็นแบบใหญ่ๆรูปที่เป็นใหญ่ๆอย่างนี้หนึ่งหน้าเต็มๆนะคะคือจะใช้คำว่าเธอเลือกรูปได้ดีค่ะบางคือแบบเห็นทั้ง2 ด้านไม่ได้เปลืองหน้ากระดาษอ่ะคือมันไม่ได้เป็นการใช้หน้ากระดาษโดยสิ้นเปลืองรูปที่เอามาทำเป็น1 หน้าเต็มอ่ะมันเป็นรูปที่สวยอย่างนี้ค่ะให้แสงสีมีติดหลังโจอีนิดนึงอยู่ที่แผ่นนี้ค่ะซึ่งอย่างที่บางบ้านทำเนี้ยคืออีกด้านนึงคือมืดดำไปเลยแต่ของนางนี้คือแบบบางอันอย่างเงี้ยค่ะถ้าบางอันก็ใช้เป็นคำพูดเขียนใส่อย่างเงี้ยแทนนะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยค่ะอย่างรูปเนี้ยเป็นรูป1 เต็มคือเป็นสิ่งที่หลายๆบ้านควรเอาเยี่ยงอย่างในการใช้1 รูปแล้ว2 หน้าประกบกันอย่างเงี้ยค่ะทำได้ดีนะก็อย่างมีเห็นการพัฒนาขึ้นเยอะจากโฟโต้บุ๊กเล่มแรกถึงใจจะไม่ได้ซื้อโฟโต้บุ๊กแรกของนางแต่ก็เห็นการพัฒนาค่อนข้างเยอะอยู่ในหลายๆด้านเนาะทั้งแพ็กเกจแล้วก็ของแถมเวลาผ่านไปเนิ่นนานคลิปนี้จะจบที่กี่นาทีดิยังไม่ได้รีวิว DVD เลยบอกแล้วว่าเป็นบ้านที่แบบว่าตัดสินใจรีวิวยากมากเลยเหนื่อยต้องทำกันบ้านมาเยอะมากกว่าจะมานั่งรีวิวโฟโต้บุ๊กนี้นะเราไปดูกันที่ DVD เลยค่ะแจงคงไม่ให้ดูทั้งหมด42 แพ็คหรอกค่ะไม่ไหวคือจะบอกว่าโฟโต้บุ๊กนะเห็นไหมเงบมันไกลไปดูแล้วกันนะคือมีการตัดต่อมันชัดมากแล้วตัดตรงเพลงมากเห็นปะตัดต่อดีมากค่ะชัดมากข้างล่างเขียนว่าพีแล้วก็ก่อนที่จะเริ่มแท็กค่ะจะเขียนทุกครั้งที่เริ่มแท็กนี้คือเพลงมาม่าก็จะมีคำว่ามาแล้วก็ถึงจะมีเสียงกรีดปะปนแต่ว่าชัดค่ะตัดต่อเป๊ะเสียงอังกอร์ดังมาก 180p ค่ะแน่นอนชัดแล้วก็จับโฟกัสได้ค่อนข้างดีค่ะอาจจะมีโดนอะไรบ้างแต่ว่าโอเคค่ะผ่านกันได้เล็กได้ดีมากอยากจะบอกว่าประทับใจ DVD มาก42 แพ็คคุ้มค่าทั้ง42 แพ็คมากๆค่ะ
คือถ้าเปรียบเทียบระหว่าง DVD กับโฟโต้บุ๊กให้คะแนนแล้วให้คะแนน DVD มากกว่าโฟโต้บุ๊กค่ะแล้วไม่ใช่แค่แท็กเดียวที่ตัดต่อทุกแท็กค่ะ42แท็กผ่านการdirect มาแล้วทั้งหมด sorry ไม่เป็น sorry ขนาดเพลง sorry ไม่ได้เต้นบ่อยนะยังมีเอามาตัดต่อเห็นปะแล้วก็ตัดได้เป๊ะมากตัดเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันใช่เราได้เห็นหลายงานเนี่ยคือมันเป็นความแตกต่างมากเลยนะคะว่าแบบในโฟโต้บุ๊กว่าคุณใช้รูปในหนึ่งงานเปลืองมากแต่พอมาเป็น DVD อย่างเงี้ยคุณกลับใช้มันได้คุ้มค่ามากเพราะว่าแบบเพลง sorry คุณใส่มา3คลิปอย่างเงี้ยเพลงมาม่าคุณตัดมา3คลิปอย่างเงี้ยแล้วคุณยังมีมาม่าฟูลเวอร์ชันให้อีก1คลิปอย่างเงี้ยมันเหมือนคุณตามเยอะมากอ่ะใช่ไหมแล้วก็ภาพชัดมากคือเป็นบ้านที่แบบให้ความรู้สึกว่าใจรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาควรทำเหมือนคิมคาอิโร่หรือเปล่าว่าแบบขาย DVD แต่เขาก็ถ่ายภาพที่ค่อนข้างโอเคเนี่ยค่ะอย่างเพลงเนี้ยเป็นเพลงมาม่าใช่ไหมเขามาตัดต่อใส่เพลงอื่นว่าตัดต่อใส่เพลงอื่นเขาก็ตัดต่อได้เป๊ะอ่ะมันแบบภาพกับเสียงมันเข้ากันอ่ะเซ็กซี่มากแท็กเข้าไป Tomorrow มีทั้งแบบตัดกรอบเล็กและตัดกรอบใหญ่นะมีหลายแบบแล้วแต่เขาตัดต่อมาเนี่ยเป็นสองจอเราเลื่อนไปกลางๆนี่ตอนเต้นพร้อมกับเซฮุนคือใช่หรอกที่พี่ชอบ ตอนนี้มากอ่ะทำไมดูดีอย่างนี้แล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวให้ดูความซิดตอนท่อนจบฟึบแงะถ้าใครมี DVD จริงอย่าลืมไปเลือกศาสตร์ที่คลิปนี้นะคะทูมูนต่อไปเป็น Wolf คือแม่ Wolf แม่ค่ะ Wolf มีตั้งแต่อินโทรค่ะตัดต่อตั้งแต่อินโทรเห็นปะคือเขาบางที1งานเขามีกล้อง2ตัวได้3 พันที่ถ่ายออกมา2 มุมแล้วก็เอามาตัดใส่รวมกันเห็นไหมเขาตัดต่อดีจริงๆเสียงชัดแล้วก็ภาพชัดค่ะถามว่าเห็นไม่ชัดไหมไม่ชัดสุดก็ 480p ก็ยังชัดอยู่ทีแต่แจงก็ค่อนข้างไม่ค่อยเห็น 480p จำไม่ค่อยได้เลยด้วยว่าคลิปไหน 480p จะเห็น 720 1080p ตลอดชัดมากน่าทำ DVD ขายเนาะ DVD เป็นอะไรที่ปลื้มใจมากเอาไป Dancing Tom อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวน่ารักคือจะบอกว่าใน DVD ครึ่งแรกตามที่เขียนอยู่ในนี้นะดูก็คือดิส1มีทั้งหมด20แทร็กจะเป็นพวกการขึ้นไลฟ์ทั้งหมดแล้วก็เป็นการเต้นในงานประกาศรางวัลนี้ค่ะพอช่วงท้ายๆก็เป็น SBS Music Award เงี้ยเพลง Go Dance Break เงี้ยค่ะแท็กที่18 Seoul Music Award Move and Grow 19 Korean Entertainment Art Award เงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะพอเป็นแผ่นที่2อันนี้จะเป็นที่จังมาพรีวิวเป็นช่วงแผ่นที่2แล้วนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับงานออกงานอีเวนต์ต่างๆหรือเป็นการตัดต่อคำพูดหรือการออกงานต่างๆที่ไม่ใช่ Dance Performance ค่ะจะบอกว่าชอบแท็กนี้มากแท็กนี้เพราะชื่อแท็ก Irumi Moyeyo What's Your Name ใช้เพลง What's Your Name ของ4 minutes แล้วก็หยุดให้คิมใคร EXO-K ใครไม่ได้คือน่ารักเห็นไหม Irumi Moyeyo EXO-K ใครไม่ได้อย่างเงี้ยคือ What's Your Name ผมชื่อใครอะไรอย่างเงี้ยคือน่ารักคือแบบเป็นการตัดต่อได้แบบผ่านการตัดต่อคือคิดมาแล้วเข้าใจใช่ไหมคะทำให้เราประทับใจมากน่ารักแท็กที่ชอบที่สุดคือแท็กนี้ค่ะ Never เป็นไม่เชิงว่าชอบที่สุดแต่ว่าจะรวมโจอินระหว่างการออกเดินทางอุ้ยนี่มีใครหุนถ้ามองเห็นดีๆนะ เป็นการที่แบบว่าจงอินเดินทางไปอัด
ไปอัดหรือขึ้นไลฟ์ต่างๆค่ะเขาก็จะรวมอยู่ในแท็กนี้ทั้งหมดตัดต่อรวมกันเนี่ยเห็นไหมคือมีการคัดสรรและเลือกมาแล้วอะว่าแบบจะเอาแท็กอะไรอยู่กับแท็กอะไรใส่เพลงอะไรลงไปอย่างเงี้ยค่ะแท็กนี้ทั้งหมดจะเป็นการเดินทางไปขึ้นไลฟ์ต่อไปเพลงนี้อันนี้ชอบเหมือนกันชอบเกือบที่สุดเลยในบรรดาทั้งหมดเป็นโจยินแบบน่ารักแล้วเพลงก็น่ารักตบมือมันเป็นนีนี่มากอะแผ่น2ค่ะแผ่น2คือเป็นนีนี่จริงๆน่ารักไทยที่เมนโจยินก็คงจะแบบน่ารักจังเลยนะคุ้มค่ากับDVDมากตบมืออยู่นั่นแหละเป็นอะไรนี่คิดน่ารักมากทำตัวน่ารักอยู่ตลอดเวลาในไลฟ์มีงาน SM Town ที่เจแปนหรือเปล่าจำไม่ได้จะบอกว่ามันจะมีโมเมนต์ใครหุ่นก็เลยจะอยากจะเปิดเขินดูเขินอ่ะไม่ใช่อะไรชอบแต่ว่ามันจะเป็นคลิปนี้จะเป็นนี้เนี่ยอ๋อมาบอยพอเดี๋ยวคนก็จะหาว่ามากไปแล้วก็อย่างอันนี้ขอสต็อปแป๊บนึงเป็นงานแฟนซายที่จองอินร้องไห้นะไม่ทันอีกแล้วเขาก็จะบอกข้างหน้าว่าเป็นกิมโปแฟนซายอีเวนต์แล้วก็ My Turn to Cry ก็คือเขาใส่เพลง My Turn to Cry ไปในแฟนแคมนี้ซึ่งก็คือเป็นฉากที่แบบจงอินร้องไห้ก็คือใส่เพลงเลือกฉากแล้วก็เลือกเพลงมีคลิปนี้จะใส่เพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนบอกด้วยว่ามันเป็นงานที่ไหนแล้วใช้เพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใกล้หมดแล้วแม่จะได้ไม่เสียเวลาอันนี้เป็น SM Town Week ค่ะก็เป็นการตัดรวมๆกันน่ารักเหมือนกันค่ะเป็นรวมๆในงาน SM Town Week ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็คืออย่างที่บอกว่าเพลงที่ชอบฉากนี้มาก ก็คือเหมือนแบบตัดเพลงได้แบบค่อนข้างโอเคกับภาพเนาะแค่สุดท้ายเป็น EXO อย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบว่าเขาประกาศชื่อ EXO ตอนรับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดก็จากประมาณนี้กลับมาที่ใบหน้าของดิฉันอีกครั้งเหนื่อยจริงๆก็แท็กสุดท้ายนี้ชอบเหมือนกัน EXO เป็นแท็กสุดท้ายอยู่ใน Discord ค่ะ EXO ก็เหมือนเขาให้ความสำคัญกับวงด้วยไม่ใช่แค่จงอินอย่างเดียวในแท็กสุดท้ายนี้ก็จะแบบการประสบความสำเร็จของ EXO ในการขึ้นรับรางวัลต่างๆเขาเป็นจงอินคิมไควง EXO อย่างเงี้ยนะดูแล้วก็ประทับใจค่ะเย้จบแล้วเป็นการรีวิวที่ยาวนานมากจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงเหนื่อยแล้วก็เรามาให้คะแนนกันดีกว่า Photobook and DVD and Content ให้คะแนนทั้งหมด ให้คะแนนยังไงดีให้คะแนน 9.2 ให้ 9.2 ตอนแรกคิดอยู่ว่าจะให้เขา9หรือจะให้ 9.5 ให้ 9.2 แล้วกันคือที่ให้ 9.2 เพราะเรารู้สึกความรู้สึกของเราส่วน DVD ของแถมเราให้เต็มเลยนะแพ็กเกจด้วยมันเป็นอะไรที่แบบดีมากเราหักกับอันนี้จริงๆหักกับอันนี้เพราะเรารู้สึกว่าเราทำไมเรารู้สึกไม่คุ้มค่ากับตัวโฟโต้บุ๊กเลยทำไมถึงใช้รูปซ้ำเยอะขนาดนี้มันไม่ใช่รูปสนามบินก็น้อยเอารูปไลฟ์เพอร์ฟอร์แมนซ์มามันก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะแต่มันแบบมันไม่เกิดความหลากหลายแล้วก็สิ่งที่เรารู้สึกคือกว่าแจงจะทำรีวิวนี้ได้ต้องตั้งใจดูโฟโต้บุ๊กเล่มนี้มากคือคนที่ถ้าเป็นคนที่สะสมโฟโต้บุ๊กบ้านอื่นๆนะเราก็ไม่เคยเจอคือคนที่แบบชอบจงอินหรืออะไรเงี้ยเขาจะค่อนข้างเข้าใจว่าแบบอารมณ์ของบ้านที่ถ่ายรูปของจ
จงอินอ่ะจะเป็นแบบไหนก็ต้องถ่ายเซ็กซี่คิมไคอ่ะให้อารมณ์กับรูปภาพมากกว่าความสวยงามคมชัดอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นภาพเราต้องแบบให้อารมณ์ต้องได้อารมณ์อ่ะเห็นภาพเราต้องได้อารมณ์คือมันก็เลยทำให้แบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบจับต้องยากมันเป็นเรื่องของอารมณ์จริงๆก็คือต้องดูไปทำความเข้าใจกับมาสเตอร์นิมที่ทำโฟโต้บุ๊กดีไซน์โฟโต้บุ๊กเล่มนี้ด้วยว่าเขาต้องการนำเสนออะไรในโฟโต้บุ๊กเล่มนี้อย่างที่แจงบอกว่าตอนแรกอะที่เขามีแบ่งพาร์ทอะว่าแบบเนี่ยคำพูดของเขามันทำให้เก็ตประมาณนึงนะตอนแรกแจงแบบไม่เก็ตแล้วแจงเปิดไปปุ๊บแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมรูปมันคุ้นๆน่ะอ้าวแล้วก็พอเปิดกลับไปด้านหน้าอ้าวมันเป็นงานเดียวกันทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงไม่เรียงตามวันที่ทำไมคุณถึงกลับไปกลับมาแบบนี้ล่ะทำไมแป๊บนึงนะคะโอ้คือทำไมคุณถึงกลับไปกลับมาทำไมถึงแบบไม่เรียงวันที่ทำไมคุณถึงแบบสลับไปมาซึ่งความจริงเหมือนแบบด้านหน้าที่แจงดูเขาก็เรียงวันที่แต่พอแบบเปิดมาครึ่งหลังอ้าวทำไมเอารูปย้อนกลับมาอีกแล้วซึ่งต้องตั้งใจอ่านแล้วพอเข้าไปตั้งใจอ่านแล้วก็ถึงรู้ว่าเขาจะสื่อว่าแบบครึ่งแรกเนี่ยมันเป็นอีกอารมณ์เป็นการแอบมองแบบนึงนะแอบมองเขาด้วยความเซ็กซี่แอบมองมุมพีพิงแอดเนี่ยคุณมองที่อะไรคุณแอบมองตรงส่วนไหนอย่างเงี้ยซึ่งพอนี้การมองที่แตกต่างออกไปคุณจะแอบมองเขามองที่ใบหน้าเขามองที่ความน่ารักของเขาอย่างเงี้ยโดยการใช้รูปในงานเดียวกัน คือมันต้องทำความเข้าใจกับความเพ้อของมาสเตอร์นิมประมาณนึงจริงๆก็เลยนะเป็นโฟโต้บุ๊กที่เข้าถึงยาก ไม่รู้ว่าทำรีวิวนี้จะมีคนเข้าใจสิ่งที่แจงพูดไหมแต่แจงก็คิดว่าเป็นโฟโต้บุ๊กที่รีวิวเหนื่อยจริงๆเพราะเราต้องโน้ตเห็นปะโน้ตเยอะมากเราต้องโน้ตทุกอันเพื่อให้แบบแจงไม่ลืมแล้วแจงจำได้ว่าแบบว่าตอนนั้นน่ะณจุดนั้นเราดูแล้วเราแบบคิดอะไรออกมา ก็ถามว่าสมควรสะสมไหมสะสมไปเถอะค่ะเล่มเนี้ยมันก็คุ้มค่าแต่ว่าที่ให้ 9.2 เพราะว่าเรื่องด้วยราคาด้วยค่ะเขาขายโฟโต้บุ๊กเล่มเนี้ยราคาแพงมากอะถึงมันจะคุ้มมันได้ทั้ง DVD แล้วอะไรก็ตามแต่พอแบบโฟโต้บุ๊กเขาไม่ถึงมาตรฐานที่เราตั้งไว้อะมันก็เลยทำให้แบบเรารู้สึกแบบว่าโหมันน่าจะได้อีกอะในราคาเท่านี้ทั้งที่ DVD คุณทำดีมากของแถมคุณทำดีมากแพ็กเกจคุณทำดีมากเราก็เลยคิดว่าโฟโต้บุ๊กคุณอะมันต้องทำได้ดีกว่านี้เนาะเย้โหยผ่านไปแล้ว48 นาทีโอเคเอาเป็นว่าโฟโต้บุ๊กเล่มนี้ให้9.2 คะแนนนะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้ดีดากับจงนั่นคือโปจงยีนเล่มนี้เนาะก็ขอจบการรีวิวโฟโต้บุ๊กมาสไลกอชายพี่พิงเล่มนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าเนาะเย้อ้อคือจะบอกว่ายังไงดีไม่มีแล้ว คือจะบอกว่าโฟโต้บุ๊กหรือสินค้าต่อไปที่จะมารีวิวคิดว่าน่าจะเป็นDVD ของบ้านคิมไคอิโร่ที่กำลังจะมาถึงแล้วก็จะได้ทำการรีวิวเนาะเจอกันต่อไปคลิปหน้าแล้วกันปุ๊บบ๊ายบายสวัสดีค่ะ